น้องไอซีกดติดตามกด subscribe นะครับเดี๋ยวก็จะมีเส้นทางสวยๆมาเสนอทุกๆวันที่เลยครับถ้ามาโดนเดือดเอาละครับดูกันยาวๆนะครับที่นี่ก็15 คนครับ15 คันวันนี้ออกช้าหน่อยก็น่าจะตามทันอยู่ครับตามทันทีมงานไปก่อนหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันกลางป่าครับผมวันนี้จะได้กินข้าวลิงกันนะติดตามต่อไปเดินมาเจอยังมากัน3 คนครับได้อยู่ไม่เสี่ยงเลยโอ้เบรกฮักบรรยากาศนะครับสุดยอดเลยครับที่นี้มันที่อยู่ในสายหมอกครับสายหมอกครับไม่มีแสงแดดครับมีแต่ความลื่นครับต้องใช้ทักษะขั้นสูงครับในการคอนโทรลครับตามแล้วครับไปเรื่อยๆครับยาวๆครับลงดอยยาวๆเลยเส้นทางแบบนี้ต้องสายตานะครับแล้วก็สมาธิครับเป็นส่วนหนึ่งครับในการคอนโทรลครับเรียบร้อยไปตามเคยครับดับลงครับได้ครับผมได้เหรอให้ก่อยไว้เนอะ
โอ้ยโอ้น้ำมันหน่อยมันหน่อยอุ้ยโอ้ยน้ำมันคว่ำป่ะเดี๋ยวเหม็นตึงเว้ยเนี่ยอะไรดีวะรอเฟรม